สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระมีเพราะเรามีสาระคลิปในวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคลิปที่สนุกมากโดยเฉพาะในความรู้สึกของคนทำเองนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มันเป็นศิลปะนะคะอย่างหนึ่งของราชวงศ์อังกฤษเนี่ยซึ่งราชวงศ์อังกฤษเชี่ยวชาญมากแล้วก็ต้องบอกว่าหาคนลอกเลียนแบบได้ยากสิ่งนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า Royal Symbolism หรือถ้าเกิดว่าจะแปลเป็นภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆก็คือศิลปะการส่งสัญญาณแบบผู้ดีสไตล์ราชวงศ์อังกฤษนะคะซึ่งบางคนก็อาจจะเรียกว่าภาษาลับราชวงศ์แต่ไม่ว่าคุณจะเรียกว่ายังไงนะคะสิ่งที่มันชัดเจนก็คือราชวงศ์อังกฤษเขาจะไม่พูดตรงๆนะคะแต่เขาจะมีวิธีของเขาไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบที่นั่งว่าใครนั่งตรงไหนอะไรยังไงหรือการปรากฏตัวบนระเบียงบักกิงแฮมมันก็ต้องมีสถานะมีสัญลักษณ์ว่าใครอยู่อะไรตรงไหนยังไงหรือเครื่องประดับนะคะที่เราเคยเล่าให้ฟังหรือการถ่ายภาพเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เขาเสนอผ่านสัญลักษณ์เหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่ามันส่งเสียงดังกว่าการแถลงข่าวยาวๆทั้งฉบับซะอีกนะคะแล้วก่อนที่จะไปถึงผู้ประสบภัยโดยตรงซึ่งก็คือเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยเราก็ต้องขอมาเล่าย้อนหลังนิดหนึ่งนะคะว่าตรงเนี้ยไอ้ศิลปะที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศิลปะอันเนี้ยมันเริ่มแรกที่ว่าใช้เป็นระบบเนี่ยตอนสมัยกษัตริย์จอร์จที่5นะคะคือตอนนั้นน่ะต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นราชวงศ์อังกฤษเวลาที่เขาจะออกมาพูดอะไรเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างที่จะพูดตรงๆแล้วก็แสดงความเห็นอย่างชัดเจนว่าฉันรู้สึกยังไงฉันชอบใครไม่ชอบใครนะคะแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะคะในยุคของกษัตริย์จอร์จที่5เขาเริ่มตระหนักนะคะรู้ว่าสังคมมันเริ่มเปลี่ยนไปมันเริ่มเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่กษัตริย์จะพูดอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นกลางเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าคุณไปพูดอะไรผิดอย่างหนึ่งไปเข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยประชาชนก็จะมีการแบบเลือกข้างหรือว่าโจมตีสถาบันได้เพราะฉะนั้นเริ่มจากตรงนั้นเองเนี่ยกษัตริย์จอร์จที่5นะคะเริ่มกำหนดว่าราชวงศ์เนี่ยควรจะต้องพยายามพูดให้น้อยที่สุดและพูดให้เป็นกลางที่สุดก็คือพยายามที่จะไม่พูดนะคะเพื่อที่ว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่พูดอะไรเลยนะคะภาพที่ประชาชนมองคุณเนี่ยประชาชนก็จะไปมุ่งเน้นที่ว่าสถาบันมั่นคงแต่เมื่อไหร่ที่คุณออกมาพูดให้ความเห็นเนี่ยมันก็จะมีคนที่เห็นตรงข้ามกับคุณที่ออกมาโจมตีสถาบันแต่ถ้าเกิดว่าสถาบันไม่ออกความเห็นอะไรเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มีจุดอ่อนจะให้โจมตีนะคะซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้มันก็เป็น irony นิดหนึ่งเพราะว่าสิ่งที่กษัตริย์จอร์จพูดมาทั้งหมดก็คือพยายามวางตัวเป็นกลางพยายามที่จะใช้ภาษาที่นุ่มนวลถูกไหมคะแต่เวลาที่เป็นเรื่องของลูกๆของกษัตริย์จอร์จที่5เองเนี่ย พระองค์นี้ไม่บรรยะบรรยังวิธีการพูดนี่คือต้องบอกว่าบางทีเราก็สงสารลูกๆของกษัตริย์จอร์จที่5นะคะเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยกลายเป็นเด็กที่มีปัญหาทั้งนั้นไม่ว่าจะเริ่มจากอดีตกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่8กษัตริย์จอร์จที่6หรือน้องๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องถือว่าล้วนแล้วแต่มี trauma ในวัยเด็กที่ติดตัวมาจนโตนะคะ คราวนี้สิ่งที่กษัตริย์จอร์จเนี่ยเริ่มคิดเริ่มวางเป็นระบบเนี่ยแต่มีคนคนหนึ่งนะคะที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแหลมคมมันชัดเจนมากขึ้นคนนั้นก็คือทอมมี่ลัสเซลนะคะคือถ้าเกิดคนที่เคยดูซีรีส์เรื่อง The Crown นะคะสิ่งที่ในซีรีส์เนี่ยสะท้อนภาพของทอมมี่ลัสเซลเนี่ยจะออกมาในลักษณะที่ว่าเป็นคนเย็นชาเหมือนเป็นผู้ร้ายไม่มีน้ำใจ แต่ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ทอมมี่รัสเซลเนี่ยตัวตนแท้จริงของเขาเนี่ยเขาอาจจะดูเย็นชาจากภายนอกนะคะแต่ว่าทอมมี่รัสเซลเป็นคนที่มีสิ่งหนึ่งที่เขายึดมั่นนะคะมันทำให้หลายคนไม่ชอบเขาเพราะว่าสำหรับทอมมี่รัสเซลเนี่ยสถาบันมาก่อนนะคะเขาไม่สนใจว่าใครในราชวงศ์จะเป็นยังไงแต่สำหรับเขาสถาบันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะทำเพื่อสถาบันอย่างเดียวแล้วเขาก็เป็นคนที่นำเอากฎระเบียบอันเนี้ยมาใช้ในลักษณะที่ว่ามันแหลมคมมากขึ้น
และสำหรับเขานะคะเขาเป็นคนที่มีความเชื่อว่าคำพูดเนี่ยมันอาจจะอยู่ในพาดหัวข่าวแต่สิ่งที่มันจะเป็นที่จดจำไปตลอดก็คือภาพที่มันอยู่ในความทรงจำของคนคือเขาเนี่ยทำให้อดีตกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่8นะคะซึ่งก็ไม่ใช่เขาคนเดียวนะคะแต่ว่าเขามีส่วนสำคัญนะคะที่จะทำให้ภาพของอดีตกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่8เนี่ยก็คือคนที่เคยเป็นแค่อดีตราชวงศ์คนหนึ่งซึ่งไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะแล้วเขาเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่ต่อต้านทุกอย่างเวลาที่กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดเนี่ยต้องการที่จะร้องขออิสริยยศ HRH ให้กับวอลเลซซิมสันเขาจะต่อต้านอย่างค่อนข้างที่จะรุนแรงเพราะฉะนั้นสำหรับทอมมี่ลาเซลเนี่ยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่8เนี่ยคือคนที่จะต้องทำให้ทั้งโลกเห็นภาพว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้วเขาเป็นคนวงนอกนั่นเป็นสิ่งที่ทอมมี่ทำได้ดีที่สุดถึงขนาดที่กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่8เรียกเขาว่าเจ้าอสรพิษนะคะซึ่งเราต้องบอกว่าเราก็เคยคิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าเราอาจจะทำคลิปอันหนึ่งเป็นลักษณะวิเคราะห์ว่าถ้าวันนี้ทอมมี่ลาเซลยังมีชีวิตอยู่จะเกิดอะไรขึ้นกับแฮร์รี่เพราะเราเชื่อว่าถ้าทอมมี่ยังอยู่นะคะมันจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้แฮร์รี่เนี่ยอาจจะถูกล็อกประตูตั้งแต่วันแรกไม่มีโอกาสที่จะไปถึงโอเปร่าNetflix คงไม่มาหนังสือสแปร์เราคงไม่เห็นนะคะและคนที่ใช้ศิลปะอันนี้ได้แบบยอดเยี่ยมที่สุดแนบเนียนที่สุดก็คือควีนอลิซาเบธที่2นะคะคือตลอดระยะเวลาที่พระองค์ครองราชย์มาเป็นเวลา70ปีเนี่ยเราไม่เคยเห็นควีนอลิซาเบธเนี่ยออกมาพูดอะไรแรงๆตรงๆไม่มีเลยนะคะแต่ว่าทุก move ของพระองค์ทุกการกระทำของพระองค์เนี่ยมันเงียบแต่มันเจ็บทุกดอกนะคะและนั่นก็จะนำมาสู่เรื่องของเจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งเราต้องบอกว่าเป็นผู้ประสบภัยโดยตรงนะคะเริ่มแรกเหตุการณ์แรกที่เจ้าชายแฮร์รี่เจอเนี่ยก็คือเหตุการณ์วันคริสต์มาสปี2019นะคะซึ่งตอนนั้นเป็นที่ชัดเจนว่าแฮร์รี่ต้องการที่จะ Brexit แล้วควีนอลิซาเบธตอนนั้นก็รู้ทุกอย่างนะคะว่าทั้งสองคนเนี่ยเตรียมอะไรไว้บ้างเพราะฉะนั้นในงานวันกล่าวคำอวยพรคริสต์มาสปี2019ปีนั้นเนี่ยมันก็เลยปรากฏไปทั้งโลกนะคะว่ารูปเดิมของตัวเจ้าชายแฮร์รี่เมแกนหายไปจากโต๊ะนะคะต้องบอกว่าวันนั้นทั้งโลกเห็นทั้งโลกเข้าใจโดยที่พระองค์ไม่ต้องพูดอะไรสักคำแล้วก็มีเบื้องหลังนะคะโดยนักเขียนอัตชีวประวัติที่ชื่อคริสโตเฟอร์แอนเดอร์เซนนะคะซึ่งเขาได้เล่าเบื้องหลังเหตุการณ์วันนั้นก็คือว่าระหว่างที่กำลังเตรียมการถ่ายทำนะคะก็ปรากฏว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยหันไปที่โต๊ะนะคะแล้วก็เห็นรูปแล้วพระองค์พูดขึ้นบอกว่ารูปนั้นคงไม่จำเป็นแล้วนะนั่นจึงเป็นที่มาของการที่รูปนั้นกระเด็นออกไปจากโต๊ะวันคริสต์มาสในวันนั้นนะคะซึ่งมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทั้งสองคนนี้ออกไปนอกวงของราชวงศ์อังกฤษแล้วทอมบาวเวอร์ก็เคยเล่านะคะบอกว่าวันที่แฮร์รี่ซึ่งตอนนั้นอยู่แคนาดาเนี่ยเห็นถ่ายทอดอันนั้นนะคะแทบจะตกเก้าอี้ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะยืนยันได้เพราะเราไม่ได้นั่งอยู่กับแฮร์รี่นะคะว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่สิ่งที่น่าสนใจมันกลับไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นซึ่งมันปรากฏอยู่ในหนังสือของแฮร์รี่เองนะคะก็คือว่าแฮร์รี่ไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์วันคริสต์มาสนะคะเขาเนี่ยไปพูดถึงอีกรูปหนึ่งนะคะซึ่งเป็นรูปที่มีการถ่ายตอนเดือนมกราคมปีถัดมาซึ่งในรูปนั้นเนี่ยมันเป็นรูปภาพนะคะที่เป็นโฟร์โมนาชก็คือเป็น4ประมุขของราชวงศ์อังกฤษนะคะซึ่งในรูปนั้นก็เป็นรูปของควีนอลิซาเบธนะคะถ่ายกับเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ในเวลานั้นถ่ายกับเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็ถ่ายกับเจ้าชายจอร์จเพราะฉะนั้นในรูปนั้นมันชัดเจนว่าทุกคนในรูปก็คือคนที่เป็นประมุขและคนที่จะกำลังเป็นประมุขเพราะฉะนั้นในรูปนั้นเนี่ยมันต้องการจะสื่อนะคะให้ทั้งโลกเห็นว่าราชวงศ์อังกฤษมั่นคงนะ
ตอนนี้เรามีประมุขอยู่แล้วเราก็ยังมีคนที่สามารถสืบทอดยาวกันต่อไปอีกเพราะว่านอกจาก Queen Elizabeth แล้วต่อจาก Queen ก็ยังมีเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ต่อจากเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ก็ยังมีเจ้าชายวิลเลียมไปถึงเจ้าชายจอร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ราชวงศ์อังกฤษต้องการจะสื่อให้ทั้งโลกเห็นก็คือว่าสถาบันชั้นมั่นคงนะจะมีคนสืบทอดแน่นอนนะคะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่แฮร์รี่เห็นเนี่ยแฮร์รี่ไม่ได้เห็นเหมือนกับทุกคนในโลกที่เขาเห็นโดยเขาบอกว่าทันทีที่เขาเห็นรูปนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่ารูปนั้นมันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นการจัดลำดับมันเป็นการคัดคนออกมันเป็นการกำหนดอนาคตของราชวงศ์อังกฤษโดยที่เขาเนี่ยไม่มีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้วซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่มันน่าสนใจเพราะว่าต่อให้แฮร์รี่นะคะในวันนั้นเนี่ยเขายังเป็นสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเขาก็ไม่มีที่ยืนในรูปนั้นแต่เขาเนี่ยกลับไปตีความว่าไอ้รูปนั้นน่ะมันแสดงว่าเขาหมดความสำคัญไปแล้วคือฟังแล้วงงใช่ไหมคะเพราะว่าความจริงไอ้รูปนั้นเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงบุคคลนะคะมันเป็นการพูดถึงอนาคตของสถาบันราชวงศ์อังกฤษไม่ใช่อนาคตของเจ้าชายแฮร์รี่ คือบางทีแฮร์รี่เนี่ยต้องถอยออกไปยืนห่างๆนะคะแล้วก็มองให้มันดีๆในรูปนั้นเพราะว่าความจริงที่แฮร์รี่เนี่ยควรจะตระหนักก็คือในรูปนั้นมันไม่มีที่ให้แฮร์รี่ยืนอยู่แล้วนะคะและความจริงแล้วเนี่ยภาพที่เจ็บที่สุดที่เขาควรจะเสียใจที่สุดที่เขาถูกลบออกไปจากราชวงศ์อังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาพสี่กษัตริย์ภาพนั้นนะคะ แต่เขาเนี่ยถูกลบออกจากราชวงศ์อังกฤษเนี่ยตั้งแต่ภาพวันคริสต์มาสปี 2019 นั่นต่างหากนะคะต่อมาเหตุการณ์ที่2ก็คือเหตุการณ์ตอนเดือนมีนาคมปี 2020 นะคะซึ่งมันเป็นงานที่ทั้งแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ working royal เป็นงานสุดท้ายซึ่งงานวันนั้นก็เป็นงานเฉลิมฉลองในเครือจักรภพอังกฤษนะคะซึ่งเป็นงานที่มีการจัดขึ้นที่วิหารเวสต์มินสเตอร์นะคะซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นธรรมเนียมแบบเดิมปีที่ผ่านมาเนี่ยภาพที่จะเห็นก็จะเป็นควีนเนี่ยเดินเข้ามานะคะแล้วคนที่เดินอยู่ข้างๆหรือเยื้องไปเนี่ยก็จะเป็น working royal ที่เป็นซีเนียร์นะคะอย่างเช่นว่าตัวเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์คามิลล่าเจ้าชายวิลเลียมเจ้าหญิงแคทเธอรีนแล้วก็ตามมาด้วยแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลแต่เนื่องจากว่าทั้งสองคนเนี่ยเตรียมตัวที่จะออกจากราชวงศ์อังกฤษเป็นที่แน่นอนแล้วเป็นที่ตกลงกันเรียบร้อยนะเนี่ยปรากฏว่าในวันนั้นก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเลยกลายเป็นว่าวันนั้นนะทั้งสองคนแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเนี่ยจะไม่ได้เดินร่วมนะคะก็คือทางวังก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าสองคนนี้ไม่ใช่เป็นที่รู้กันเพราะประกาศชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรากฏในวันนั้นก็คือว่าแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเนี่ยมาถึงก่อนนะคะแล้วก็ไปนั่งที่เก้าอี้เหมือนกับแขกคนทั่วๆไปนะคะเป็นการส่งภาพชัดเจนว่าสองคนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วไม่ได้อยู่ในวงในต่อไปแล้วนะคะแล้วก็ปรากฏว่าจริงๆต้องบอกว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะรักษาน้ำใจหลานมากที่สุดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะที่ว่าควีนเดินเข้ามานะคะแล้วก็มีเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์คามิลล่าเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนแต่ว่าเพื่อเป็นการถนอมน้ำใจเพราะฉะนั้นในวันนั้นมันเลยกลายเป็นว่าตัวเจ้าชายวิลเลียมเนี่ยก็ไม่ได้เดินเคียงข้างกับควีนนะคะแต่ว่าคือมาตามลำดับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าแฮร์รี่กับเมแกนมาก่อนแล้วด้วยความที่วิลเลียมกับแคทเธอรีนซีเนียร์กว่าเนี่ยเขาก็จะมาทีหลังคือมันของราชวงศ์อังกฤษมันจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้คือมันเป็นไฮรักีว่ามันจะต้องมีลำดับของมันเพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์มันดูกระอักกระอ่วนใจนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนเนี่ยก็ไม่เดินนะคะแล้วก็มานั่งตรงที่แต่สิ่งที่แฮร์รี่เนี่ยเขียนในหนังสือเนี่ยซึ่งมันสะท้อนตัวตนของเขาแทนที่เขาจะรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะรอมชอมรักษาน้ำใจเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยแต่สิ่งที่เขาพูดคืออะไรสิ่งที่เขาบอกบรรยายในหนังสือก็คือว่าบรรยากาศในวันนั้นมันเย็นชามันตึงเครียด
คือมันสะท้อนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาที่เขา มันกลับมาที่ความรู้สึกของแฮร์รี่แต่ไม่เคยพูดถึงความรู้สึกของคนอื่นแล้วเหตุการณ์ที่3เนี่ยก็เป็นเหตุการณ์วันที่เฉลิมฉลองขึ้นครองราชย์ครบ70ปีของ Queen Elizabeth ตอนปี2022นะคะซึ่งในวันนั้นสัญญาณค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็แรงไม่รู้เป็นเพราะว่าทั้ง2คนเนี่ยมี docu-series ออกมาหรือเปล่านะคะคือวันนั้นตอนที่แฮร์รี่กับเมแกนมาถึงเนี่ยเขาก็ถูกพาไปที่นั่งนะคะแล้วถ้าใครดูทีวีวันนั้นนะคะดูการถ่ายทอดสดหรือดูข่าวเนี่ยจะเห็นหน้าของแฮร์รี่เลยชัดเจนคือเขาเนี่ยถูกจัดที่นั่งไปอยู่แถวที่2แล้วก็นั่งติดกับยูจินีกับเบียทริซนะคะซึ่งยูจินีกับเบียทริซเนี่ยไม่ได้เป็น working royal คือแล้วภาพที่ทั้งโลกเห็นนะคะคือเรามีความรู้สึกว่าราชวงศ์จงใจเพราะว่าเบียทริซมาก่อนด้วยของ seniority ของเขาเนี่ยตัวของเบียทริซกับยูจินีกับสามีทั้งสองคนเนี่ยมาก่อนเพราะฉะนั้นที่นั่งของแฮร์รี่กับเมแกนเนี่ยมันอยู่ลึกเข้าไปค่ะพอตอนที่เขามาถึงแล้วเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยทุกๆคนโฟกัสหมดเพราะว่ากลายเป็นว่าทุกๆคนต้องขยับตัวเพื่อที่จะให้สองคนเนี่ยเดินผ่านเข้าไปเพราะฉะนั้นทุกๆคนจะไปโฟกัสแล้วทุกๆคนก็จะเห็นชัดเจนว่าเฮ้ยแฮร์รี่กับเมแกนไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะไม่ได้นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับคนที่เขาเป็นsenior working royal เพราะวันนั้นมันแยกข้างกันชัดเจนนะคะคืออีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเป็นเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์คามิล่าจะเป็นเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนนั่งอยู่แถวหน้าสุดนะคะอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพในวันนั้นเนี่ยทั้งโลกเห็นสัญญาณชัดเจนว่าทั้งสองคนนี้คือกลุ่มของคนที่ไม่ใช่ working royal แล้วก็อยู่คนละกลุ่มกับคนที่เขาเป็นคนวงในของราชวงศ์อังกฤษเพราะฉะนั้นอันนั้นสัญญาณมันแรงจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะพูดตามความจริงนะคะมันมีนัยยะมากกว่านั้นอีกคือว่าถ้าเกิดว่าเรามองภาพใหญ่เวลาที่ถ่ายภาพออกมาเนี่ยมันดูภาพใหญ่คุณก็อาจจะเห็นคนตัวเล็กๆใช่ไหมคะแต่ลองคิดถึงความจริงว่าเวลาที่คนเขาถ่ายรูปคนที่เขาเป็นworking royal เนี่ยกลุ่มนั้นกลุ่มคนสำคัญเนี่ยมันแปลว่าทั้งแฮร์รี่กับเมแกนเนี่ยไม่ได้อยู่ในเฟรมนั้นนะคะคือในเฟรมนั้นไม่มี2คนเพราะฉะนั้นมันเป็นการบอกชัดเจนว่าในเฟรมนี้มีแต่คนที่เป็นคนที่ยังเป็นบุคคลสำคัญในราชวงศ์อังกฤษในเฟรมนี้ไม่มีแฮร์รี่กับเมแกนทั้ง2คนไม่ได้เป็นคนวงในของราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้วเราถึงบอกว่าอันนั้นมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะฉลาดชัดเจนไม่ว่าจะวิธีการจัดที่นั่งนะคะวิธีการแยกคนแล้วก็ทำให้มันเป็นลักษณะที่ว่าคุณมาทีหลังเนี่ยแล้วคุณต้องแบบเงอะเงอะงะงะเข้าไปแล้วถ้าวันนั้นดูดีๆนะคะเราจะเห็นว่าแฮร์รี่พูดอะไรบางอย่างแล้วหน้าของเขาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่คือหน้านี่แทบจะแดงด้วยความโกรธเลยในขณะที่เมแกนเนี่ยเธอยังเก็บอยู่นะคะด้วยความเป็นดาราหน้าเธอก็ยังแบบยิ้มแย้มเหมือนเดิมแต่แฮร์รี่เนี่ยวันนั้นเก็บอารมณ์ไม่อยู่ชัดเจนและนอกจากนั้นแฮร์รี่กับเมแกนก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปปรากฏตัวบนระเบียง Buckingham Palace ร่วมกับ Senior Working Royal คนอื่นๆนะคะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นศิลปะของการส่งสัญญาณผ่านภาพถ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดตำแหน่งการจัดลำดับบุคคลแล้วภาพถ่ายบนระเบียงอันนี้มันไม่ได้อยู่แค่1วันนะคะแต่มันจะกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ถูกนำกลับมาใช้ครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นภาพนั้นกำลังสื่อกับโลกนะคะว่าใครคือคนที่มีบทบาทใครคืออนาคตของสถาบันการที่เจ้าชายแฮร์รี่ซึ่งเกิดมาเป็นเจ้าชายแต่ว่าไม่ได้ยืนอยู่บนระเบียงในวันสำคัญวันนั้นมันก็เลยเป็นภาพที่สะท้อนว่าในสายตาของสถาบันสถานะของการเป็นสมาชิกในครอบครัวกับสถานะของผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่หรือเป็นตัวแทนของสถาบันมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันค่ะแล้วเหตุการณ์ที่4นะคะก็คือเหตุการณ์ตอนช่วงพิธีพระบรมศพของ Queen Elizabeth ที่2นะคะคือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนหน้านี้
เราต้องยอมรับเลยว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างที่จะรักษาน้ำใจของแฮร์รี่นะคะคือเรามีความรู้สึกว่าควีนค่อนข้างที่จะเข้าใจเพราะว่ามีน้องสาวซึ่งมีลักษณะที่เป็นสเปร์มาด้วยเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นใจแล้วก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าแฮร์รี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเรียกว่าเซนซิทีฟกับเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนที่มีการจัดงานพิธีพระบรมศพของเจ้าชายฟิลิปพระสวามีเนี่ยในปีนั้นซึ่งปกติแล้วเนี่ยสมาชิกราชวงศ์อังกฤษเนี่ยเขาจะใส่เครื่องแบบทหารกันแต่เนื่องจากว่าแฮร์รี่เนี่ยตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาถูกเอายศคืนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นนะคะทุกๆคนใส่เครื่องแบบปกติมันก็จะมีเขาคนเดียวเหมือนกับแบบโดดเดี่ยวอะใส่ชุดสูทอยู่คนเดียวควีนก็เลยพยายามที่จะประนีประนอมเอาใจก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นทุกคนใส่ชุดธรรมดาใส่สูทเหมือนกันไม่ต้องแต่งเครื่องแบบทหารเรียกว่าเอาใจสุดๆนะคะแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งนี้ตอนงานเคลื่อนพระบรมศพของควีนอลิซาเบธเนี่ยสมาชิกราชวงศ์อังกฤษทุกคนแต่งเครื่องแบบทหารเต็มยศและครั้งนี้ภาพที่ออกมามันชัดเจนว่ามีแฮร์รี่เพียงคนเดียวนะคะที่ใส่สูทธรรมดาเพราะฉะนั้นมันเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า นี่คือคนในครอบครัวของเราแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนของราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้วนะคะส่วนเหตุการณ์ที่5ก็คือเหตุการณ์ทวงกุญแจคืนตอน Frogmore Cottage นั่นเองนะคะซึ่งเราต้องบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะมันเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างแรงมาจากตัวของ King Charles นะคะคือต้องบอกว่าการที่ King Charles เนี่ยทวงบ้านคืนเนี่ยมันมีนัยยะมากกว่าตรงนั้นอีกคือว่าปกติแล้วเนี่ยการที่คุณมีบ้านอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันก็แปลว่าคุณมีถิ่นที่อยู่แล้วสำหรับตัวแฮร์รี่นะคะการที่คุณมีบ้านอย่าง Frogmore Cottage เนี่ยอยู่ในพระราชวังวินเซอร์มันไม่ได้แต่เพียงแสดงว่าคุณเป็นคนอังกฤษเนี่ยแต่คุณยังมีถิ่นที่อยู่คุณยังมีความสัมพันธ์กับราชวงศ์อังกฤษ เพราะคุณอยู่ในเขตพระราชฐานของพระราชวัง แต่ทันทีที่คุณหมดไป มันเป็นการบอกว่าคุณไม่มีที่ยืนในราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้ว เราไม่มีบ้านที่รอคอยให้คุณกลับมานะคะส่วนเหตุการณ์ต่อมาก็คือเหตุการณ์เว็บไซต์ของราชวงศ์อังกฤษนะคะก็คือเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมประวัติรูปภาพนะคะของสมาชิกราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดตอนแรกๆเนี่ย ทางสถาบันก็ส่งสัญญาณออกมาสัญญาณแรกเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ว่าเว็บเพจของแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเนี่ยกระเด็นไปอยู่ท้ายสุดของเว็บเพจเลยเหมือนกับแบบมันแสดงให้เห็นเลยว่าความสำคัญของคุณเนี่ยมันอยู่ใต้สุดของราชวงศ์อังกฤษนะคะแต่มันก็เกิดเหตุการณ์ที่เราเคยเล่าว่าอยู่ดีๆเกิดเว็บล่มคนไม่สามารถเข้าไปได้เกิดอะไรขึ้น แต่ผ่านไปแป๊บเดียวค่ะเว็บกลับมาดูได้เหมือนปกติแต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคือนอกจากเดิมเนี่ยเว็บเพจของทั้งสองคนเนี่ยอยู่ท้ายสุดคราวนี้มาใหม่จับรวมกันเป็นหนึ่งเว็บเพจเดียวเหมือนประมาณว่าฉันไม่แยกเธอแล้วนะเปลืองเนื้อที่เธอมาอยู่รวมกันเลยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเนื้อหาที่ปรากฏเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเป็นเนื้อหาพื้นฐานนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นที่แสบก็คือส่งลิงก์ให้ด้วยนะคะก็คือฉันมีให้ดูเท่านี้แหละประวัติของทั้งสองคนถ้าคุณอยากจะดูเพิ่มเติมนะคุณไปดูที่อื่นเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นบุคคลสำคัญของราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้วนะคะแล้วก็มาที่เหตุการณ์สุดท้ายก็คือเหตุการณ์ภาพหายที่เราเคยเล่าให้ฟังนะคะซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการเรียกว่าโต้กลับ สิ่งที่เรียกว่าโปรเจกตอร์นะคะซึ่งอย่างที่เราเคยเล่านะคะว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดนะคะว่าตัว King Charles กับ Harry เนี่ยมีการแบบตกลงติดต่อกันอย่างเงียบๆเป็นการละลายน้ำแข็งให้พ่อลูกกลับมาคืนดีให้แฮร์รี่เนี่ยกลับมามีบทบาทในราชวงศ์อังกฤษอีกครั้งซึ่งตอนแรกๆมันก็ไม่ได้มีคนสนใจแต่ว่ามันถูกกระพือขึ้นมากเรื่อยๆโดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่า Sussex Squad นะคะก็แบบพยายามตีข่าวว่ามันใกล้ละไอ้
อ้น้ำแข็งที่ละลายเนี่ยมันกำลังจะละลายหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะใช้สื่อเป็นการกดดัน King Charles ในเรื่องนี้นะคะซึ่งตรงนั้นเองราชวงศ์อังกฤษก็ทำสิ่งที่ราชวงศ์อังกฤษถนัดที่สุดนะคะก็คือฉันไม่เถียงฉันไม่โต้ฉันไม่ให้สัมภาษณ์ฉันไม่บอกว่ามันจริงฉันไม่บอกว่ามันไม่จริงแต่ลงมือปฏิบัติโดยการให้ภาพถ่ายเป็นคนพูดเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่รูปวันแต่งงานของแฮร์รี่กับเมแกนมาร์เคิลเนี่ยหายไปก็จริงนะคะแต่บนโต๊ะนั้นรูปของเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าชายแฮร์รี่ยังอยู่เพราะฉะนั้นมันเป็นการส่งสัญญาณจากคิงชาร์ลส์ว่าลูกก็ยังเป็นลูกเพราะฉะนั้นแฮร์รี่ไม่ได้ถูกลบออกไปจากความสัมพันธ์พ่อลูกนะคะแต่ซัสเซ็กซ์ถูกลบออกไปมันหายออกไปมันเป็นการบอกว่าซัสเซ็กซ์ไม่ได้อยู่ในวงในไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้อยู่ในความสำคัญของราชวงศ์อังกฤษอีกต่อไปแล้วและนอกจากนั้นมันยังมีคำยืนยันของอดีตบัตเลอร์นะคะซึ่งออกมาให้สัมภาษณ์แล้วพูดชัดเจนว่ามีบุคคลเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตำหนักไฮโกรฟที่สามารถที่จะย้ายรูปถอดรูปเพิ่มรูปเปลี่ยนรูปที่ตำหนักไฮโกรฟได้และคนคนนั้นก็คือ King Charles นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นมาสเตอร์คลาสนะคะของศิลปะการส่งสัญญาณแบบผู้ดีสไตล์ราชวงศ์อังกฤษไม่พูดมากเดี๋ยวเจ็บคอถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ